ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกแห่ง Wuthering Waves นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับอินโดโคตรสั้นความลับที่ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยที่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับมันอยู่เนี่ยนั่นคือความลับของเซต Echo Monolith ครับผม Echo Monolith เนี่ยเวลาที่มันทำงานแล้วเนี่ยจะไม่เหมือนกับเอาโทของตัวละครส่วนใหญ่ที่แค่สลับตัวมาแล้วก็บัฟก็หายนะแต่มันจะอยู่ติดกับตัวละครตัวนั้นไปจนกว่าเวลาจะหมดเลยครับซึ่งในเกมเนี่ยเขียนไว้ที่15วินาทีส่วน Echo นกคอส4ตัวเนี้ยจะค่อนข้างพิเศษมากๆต้องเป็นผู้เล่นที่เข้าใจเมคานิกจริงๆถึงจะรู้ความลับนี้นะอย่างแรกเมื่อเรากดนกเนี่ยและนกหล่นตับลงพื้นแล้วโดนศัตรูเนี่ยตัวละครที่ยืนสนามปัจจุบันเนี่ยจะได้พลังงานไม้ตายทันทีนะครับผมที่10หน่วยอย่างที่2เนี่ยตรงนี้จะต้องฟังดีๆนะครับคือการที่บัฟนกเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวละครนั้นต้องใช้งานเอาโทเท่านั้นนะครับผมซึ่งมีกำหนดระยะเวลาภายใน15วินาทีนะหลังจากเรากดนกแล้วมันจะบัฟบนตัวละครถัดไปที่เราสลับออกมาอีก 12% ซึ่งบัฟตรงนี้จะบัฟอีก15วินาทีนะครับแล้วก็บัฟตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ไฟนอลดาเมจอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะแล้วก็ไม่ใช่แอมด้วยแต่เป็นโบนัสเพียวๆนะครับผมซึ่งมันเป็นช่องเดียวกันกับตระกูลออฟลองใน Echo หรือว่าพวก Echo Cost 3ที่มันเป็นออฟธาตุมันจะบวกประมาณ 30% นั่นแหละครับมันคือช่องเดียวกันเลยแล้วก็เต่าคอส4พวกเซตฮิลหรือเซตมูลิตก็เป็นอันเดียวกันเหมือนกันนะครับผมก็โบนัสเหมือนกันนะและนั่นหมายความว่านกคอส4เนี่ยไม่ใช่ว่าเรากดทิ้งไปแล้วเนี่ยกดทิ้งไปเฉยๆแล้วเราสลับตัวมาเนี่ยแล้วบัฟมันจะได้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเราจะเป็นต้องเอาโทตัวละครนั้นก่อนนะครับถึงจะได้บัฟแต่ทำไมในระดับโปรแบบโปรเพลเยอร์ที่แบบเก่งๆขั้นสูงเนี่ยทำไมเขาถึงต้องกดนกทิ้งขว้างกันทุกคนเนี่ยทั้งที่มันไม่ได้เอาโทเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมข้อดีของการที่เรากดนกทิ้งขว้างไปเลยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าแอนิเมชันของตัวละครครับโดยบางตัวละครเนี่ยในบางจังหวะเราไม่สามารถกด Echo นกได้เนื่องจากเราใช้เทคนิคขั้นสูงของตัวละครนั้นมาก่อนนะเช่นผมยกตัวอย่างนะครับเจ้าจื่อครับผมโดยเจ้าจื่อเนี่ยมันจะมีเทคนิค Cancel ที่ทำให้ตัวละครเอาโทได้ไวมากๆอยู่นะครับผมนั่นคือระหว่างที่เราพุ่งด้วย Resonance Skill เนี่ยเราสามารถสแปมกระโดดบวกพุ่งเรื่อยๆจนมันหมดชาร์จได้เลยครับซึ่งวิธีนี้จะทำให้เจ้าจื่อเนี่ยพุ่งได้ไวมากๆอีกทั้งเราสามารถกดอันติเพื่อ Cancel พุ่งสุดท้ายได้ด้วยนะทีเนี้ยบางครั้งมันจะเป็นปัญหาครับคือถ้าเราพลาดหรือกดได้ไม่ถูกจังหวะการพุ่งจะทำให้เราลอยตัวขึ้นสูงในบางจังหวะนะครับผมและไม่สามารถกด Echo นกได้นะเพราะว่าการกด Echo นกเนี่ยจำเป็นที่ตัวละครต้องยืนบนพื้นเท่านั้นนะครับวิธีแก้สำหรับสายแอดวานซ์เบื้องต้นเนี่ยนั่นคือการที่เราต้องเปลี่ยนจากการกระโดดในจังหวะพุ่งที่2เนี่ยเป็นแดชแทนนะครับผมจะทำให้ตัวละครเนี่ยมันไม่เหินนะครับแต่มันเป็นวิธีที่ยุ่งยากและเสียเวลาเพิ่มในจังหวะที่เราแดชแทนดังนั้นเนี่ยในพวกที่แบบโปรเพย์ขั้นสูงกว่าเนี่ยจึงได้นำเสนอเทคนิคนี้แทนครับนั่นคือให้เราหาจังหวะกด Echo Monolith ของเจ้าจื่อเนี่ยทิ้งไปก่อนในช่วงแรกครับผมในช่วงเริ่มไฟเลยเพราะว่ามันจะมีระยะเวลาที่15วินะขอแค่เรากลับมากดเอาโทให้ทันนะครับผมในเวลา15วินั้นบัฟนกเราก็จะไม่หายไปครับและมันก็มีอีกหลายตัวมากๆเนี่ยที่จำเป็นที่ต้องใช้เทคนิคเดียวกันนี้นะครับผมไม่งั้นมันจะกด Echo นกไม่ได้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำให้ครบทุกตัวละครนะครับเรื่องเทคนิคสรุปอีกทีนะครับการคนงงนะนกคอส4เนี่ยกดแล้วสลับตัวบัฟไม่หายนะครับเพราะบัฟนกเนี่ยจะติดกับตัวละครที่เราใช้เนี่ยไปเลย15วินาทีและเมื่อเราสลับกลับมาเก็บคอนของตัวละครนั้นให้ทันภายในเวลา15วินาทีนั้นบัฟนกก็จะทำงานพร้อมกับเซตมูลลิตและบัฟให้ตัวละครถัดไปอีก15วินาทีนะครับผมมาแค่ความลับแรกก็ค่อนข้างจะน่าปวดหัวละต่อไปนะครับนั่นคือความลับแห่งค่า ER ที่เกมไม่ได้บอกคุณนั่นเองการวนโรเทชันเนี่ยในเกมนี้เนี่ยมันมีมากมายมหาศาลแล้วแต่คนจะประดิษฐ์คิดค้นนะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าผู้เล่นเกือบ 60-70% เนี่ยยังไม่รู้ความลับแห่งค่า ER กันนะครับผมโดยการโรเทชันแบบเบสิกเนี่ยที่คนทั่วไปเล่นเนี่ยคือการไล่ตั้งแต่ซัพพอร์ตฮิลแล้วก็ไปที่ซัพพอร์ตที่ถือมูลลิตจากนั้นก็ไปที่ตัว DPS ซึ่งวิธีนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีที่ผิดนะครับแต่สำหรับคนที่ปั้นค่าฟื้นฟูพลังงานหรือค่า ER ของตัวละคร DPS ไม่พอเนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้เลยนะถ้าเป็นตัวละครจำพวกที่ต้องใช้อันติอย่างเหยาจีหยานฉางลี่หรือคาร์ต้าเนี่ยเป็นต้นนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากผมให้เลยว่าเกือบครึ่งของเกมเลยก็ว่าได้เช่นว่าแบบตัวละคร DPS เนี่ยจะเป็นต้องมีค่า ER ที่ประมาณ130-140เนี่ยซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับค่า ER ไม่ใช่ค่าสแตทหลักที่เราควรโฟกัสแต่ควรเป็นความแรงของตัวละครแทนครับเช่นพวกค่าคริเรทหรือคริแดมพวกนี้นะ
ส่วนค่า ER เนี่ยสามารถแก้ได้ด้วยวิธีการเล่นครับซึ่งไออินโทรของตัวละครเนี่ยนอกจากจะเติมคอนเซร์โตให้แล้วเนี่ยมันเติม ER บางส่วนให้อีกด้วยนะครับโดยในเกมเนี่ยไม่ได้เขียนบอกเราเลยนะซึ่งผมจะเรียกเทคนิคที่จะสอนต่อไปนี้ว่าเทคนิค2 intro ครับผมเป็นโรเทชันที่เวิร์กมากสำหรับตัวละครที่จำเป็นต้องการใช้ค่า ER นะโดยทำให้ตัวละคร DPS หลักที่มี ER แค่110ถึง120เนี่ยสามารถมีอันติใช้ได้ทุกรอบโรเทชันได้เลยนะครับผมโดยเทคนิคนี้นะโดยเราจะวนโรเทชันตามนี้นะครับเริ่มจากตัวซับฮิวเนี่ยเก็บคอนให้เต็มแล้วโยนให้ตัว DPS ของเราจากนั้นให้เราควิกสวาปมาที่ตัวซับ2ที่มันถือบุลลิตแล้วก็เก็บคอนแล้วโยนให้ตัว DPS อีกครั้งนะครับผมแค่นี้ DPS ของคุณเนี่ยก็จะมีพลังงานพอใช้สำหรับทุกรอบโรเทชันเลยนะซึ่งในโรเทชันแรกเนี่ยเราสามารถวนแบบปกติไปก่อนแล้วค่อยไปวนแบบ2 intro เนี่ยในโรเทชันที่2แทนนะเป็นต้นไปจะมีประสิทธิภาพสูงสุดแต่ถ้าสำหรับคนที่ขี้เกียจจำให้วุ่นวายนะครับก็วน2 intro มันตั้งแต่แรกไปเลยก็ได้ความลับที่3เนี่ยเป็นความลับที่โคตรสุดยอดอีกอันและเป็นความลับที่สามารถประยุกต์ไอเดียได้แบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับผมนั่นคือความลับแห่งอาวุธออริจินัลนั่นเองซึ่งไออาวุธประเภทนี้เนี่ยเป็นอาวุธระดับ3ดาวนะก็อาวุธเกลือนั่นแหละที่แทบจะมีใช้กันทุกคนนะครับควรมีติด ID ไว้อย่างละประเภทนะไม่ควรย่อยทิ้งไปทั้งหมดนะครับผมควรจะเก็บไปนะโดยไออาวุธนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนั่นคือเมื่อเราทำเงื่อนไขของอาวุธที่มันเขียนไว้เนี่ยมันจะทำการฮีลตัวละครที่ใส่ขึ้นมาครับแล้วถ้าถามว่าเราจะเอาฮีลพวกนี้ไปทำอะไรก็คือเพื่อเอามาทำการพล็อกเซตฮีล5ชิ้นนั่นเองซึ่งมันจะทำให้เราประหยัดเวลาเก็บออโต้ไปได้1ตัวละครแล้วก็บวก ADK ขึ้นมาอีก 15% แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับเช่นหยุนบู่ในทีมเจ้าเมืองเนี่ยซึ่งผมให้เลยเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับทีมสายฟรีและสามารถลุยได้ทุกคอนเทนต์ของจริงนะครับผมโดยเฉพาะในคอนเทนต์ใหม่ที่เราเจอกับมอนหลายเวฟผมให้เลยว่าคนเกือบ 50-60% เนี่ยจะมองว่าเจ้าเมืองเจนซีเนี่ยไม่เหมาะกับคอนเทนต์นี้นะเพราะเจ้าเมืองมันบีมแรงแต่ว่ามันบีมได้ช้านั่นเองแต่ปัญหานั้นจะหมดไปทันทีนะครับผมถ้าเราใช้ทีมนี้เพราะทีมเจ้าเมืองเนี่ยจะบีมไปทุก8หรือ9วินาทีกันเลยทีเดียวนะและยังใช้แล้วจะยิ่งใช้โทเค็นรูปปั้นสีขาวอันเนี้ยทุกรอบที่เรากดสกิล E มันจะลดคูลดาวน์อันติลง 20% แล้วรอบหนึ่งของเจ้าเมืองเนี่ยกด E ถึง3ครั้งนะครับผมนั่นหมายความว่าเราอันติได้ทุกรอบของทุกรอบโรเทชันเลยนะแต่ก็ยังไม่สู้ตัวเก่งคอนเทนต์หมู่อยู่ดีนะ โดยเราจะเอาเซตวูลิตเนี่ยไปให้วูลิน่าใช้วิธีการเล่นเนี่ยมีเพียงแค่เอาหยุนบูเนี่ยมาปักเสาฮิวแล้วก็ให้กดตีปกติ1ทีเพื่อให้พล็อกเซตไอ้พล็อกหมัดออริจินัลขึ้นมานะครับผมแล้วมันฮิวมันก็จะเด้งขึ้นมาจากนั้นให้สลับไปที่วูลิน่าตีปกติ3ทีแล้วก็กดสกิล E แล้วก็กดกระโดดตีปกติเก็บคอนตามปกตินะครับผมแล้วก็ส่งอินโทรไปให้จินซีแล้วก็จินซีก็บีมแค่นี้แหละครับผม แน่นอนว่าใช้ได้กับทุกตัวในเกมเลยนะเทคนิคนี้นะแล้วก็ทุกคอนเทนต์ด้วยเช่นหอ TOA เนี่ยชั้น2หรือ3เนี่ยที่เราจำเป็นต้องเอาทีมลองไปผ่านเอาดาวเนี่ยซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่แบบว่ายังปั้นตัวไม่ค่อยแข็งมีทีมน้อยเนี่ยจะติดปัญหาที่ไม่รู้จะเอาตัวฮิลตัวไหนเนี่ยไปใส่ช่อง3แทนนะครับถ้ามีฮิลแค่2ตัวสมมติว่ามีแค่แบบเวอร์ลิน่ากับใบชื่อแค่เนี้ยเราก็ต้องเอาไปลุยห้องบอสถูกไหมนั่นแหละเราเนี่ยก็แค่เอาตัวละครอะไรสักตัวใน ID เนี่ยครับมาใส่ช่อง3แล้วก็ใส่อาวุธออริจินัลเนี่ยเช่นผมเอาอย่างเนี่ยมาใส่เซตฮิลของตัวฮิลเรายกเซตเลยจากนั้นเนี่ยเอามาแค่กดอันติ1ครั้งแล้วก็กดเอ็กโคตามด้วยพวกเอ็กโคเต่าหรือหุ่นนะครับผมแล้วก็สลับไปเล่นตัว DPS หลักได้เลยแค่นี้เนี่ยตัวละครหลักเราเนี่ยก็จะมีบัฟจาก Echo Set Heal ก็คือบวก ADK 15% ฟรีติดตัวละครไปเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเอาตัวฮิลหลักของเรามาช่วยก็คือประหยัดสล็อตไปได้นั่นเองลองเอาเทคนิคนี้เนี่ยไปประยุกต์กันได้นะครับผมแล้วก็โดยเฉพาะคอนเทนต์แบบ Whippering Waste เนี่ยอันนั้นดาเมจเราจะลดมากๆจากบัฟโทเค็นนะครับผมเพราะว่ามันบัฟเวอร์มากเราต้องวนโรเทชันให้ได้ไวๆเพราะว่ามอนมันมีหลายเวฟเพื่อรีบเร่งให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยทำดาเมจได้ไวที่สุดโดยที่ไม่ต้องสนโรเทชันนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยใช้ได้หลายตี้เหมือนกันนะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม